สวัสดีครับขอแนะนำตัวอีกครั้งนะครับผมชื่อเล็กมโนครับเป็นนักออกแบบและเป็นนักสะสมด้วยเช่นกันนะครับต่อความจากคราวที่แล้วนะครับผมได้พูดคุยกับคุณแม็กเป็นนักไอทีที่ผมได้รู้จักเป็นการส่วนตัวมาระยะเวลานานเลยและในบทบาทจากคราวที่แล้วที่คุณแม็กเนี่ยมาร่วมทำงานกับผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำบล็อกเชนเข้ามาใช้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นนักออกแบบที่ได้พูดถึงชิ้นงานอันนี้นะครับ ก็คือเป็นผลงานที่ผมทำมาในระยะเวลา9ปีนะครับก็ทำผลงานออกมาได้900ชิ้นนะครับทุกชิ้นงานต้องเป็น Limited Edition นะครับในความเป็น Limited Edition เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะมีบล็อกเชนเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงบล็อกเชนว่าจะเข้ามาร่วมในผลงานของผมได้อย่างไรเราก็ไม่รู้หรอกก็คิดว่าการที่เราทำผลงานให้มันเป็น Limited Edition น่ะก็คือสุดทางของการเป็นนักออกแบบแล้วนะครับในครั้งนี้ที่ผมจะได้พูดถึงเนี่ยก็เห็นว่ามันก็จะมีประโยชน์สำหรับเทคโนโลยีใหม่ภายใต้คำว่าบล็อกเชน3อย่างนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับก็คือเป็นกฎของบล็อกเชนนะครับคือเมื่อเราส่งต่อมูลค่าของชิ้นงานของผมเนี่ยบล็อกเชนเนี่ยมันส่งต่อมูลค่าอันนั้นได้จริงนะครับข้อ2ก็คือเมื่อเราสลักหรือบันทึกมูลค่าของชิ้นงานผมแล้วเนี่ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้อีกต่อไปนะครับส่วนข้อ3นะครับผลงานการออกแบบการสร้างสรรค์ชิ้นงานเนี่ยที่ยังไม่ได้รับความน่าเชื่อถือก่อนหน้านี้นะครับเมื่อทำระบบกับบล็อกเชนเนี่ยก็จะได้รับความน่าเชื่อถือจากสากลทั่วโลกเลยนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูระบบวิธีการที่บล็อกเชนเนี่ยจะมาผนวกกับผลงานของผมเนี่ยได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก็จะเห็นได้ว่ารถงานออกแบบแต่ละคันที่ผมทำนะครับจะมี serial number ที่ระบุไว้คือมันไม่ซ้ำกันในแต่ละรุ่นเลยนะครับในแต่ละคันด้วยนะครับโดยมีคุณพอลแฮมมอนด์นะครับคุณพอลแฮมมอนด์เนี่ยก็เป็นผู้ครอบครองผลงานการออกแบบชิ้นนี้ด้วยเหมือนกันนะครับและผลงานการออกแบบของผมทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีใบ Certificateให้ไปด้วยนะครับก็คือมันแนบไปกับผลงานทุกๆชิ้นเลยนะครับผลงานชิ้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรายละเอียดต่างๆเช่นมันก็จะมีชื่อรุ่นนะครับเป็นลำดับเลขที่ของจำนวนลิมิเต็ดนั่นเองนะครับโดยมันอธิบายคอนเซปต์ไว้ด้วยนะครับเราก็จะเอา serial number เนี่ยพิมพ์ลงไปก็คือระบุลงไปด้วยนะครับพร้อมกับชื่อผู้ครอบครองก็คือชื่อคุณพอลแฮมมอนด์นั่นเองนะครับในชิ้นงานเนี่ยเราก็จะใช้บล็อกเชน Wallet มาให้ดูนะครับเราก็จะทำการโอนดิจิตอลโทเค็นที่มีชื่อว่า prop โดยระบุ address ที่อยู่ปลายทางนั่นเองนะครับเป็น wallet address นะครับ wallet address เนี่ยก็เป็นของผู้ครอบครองงานออกแบบนะครับก็คือเป็นชื่อผู้ครอบครองคือคุณพอลแฮมมอนด์เนี่ยก็คือเขาได้รับผลงานของผมมานะครับเราก็ทำการ copy wallet address เนี่ยเข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในผู้รับปลายทางนะครับเพื่อที่จะโอนดิจิตอลโทเค็นนะครับเราจะทำการโอน1หน่วยโทเค็นนั่นเองนะครับก็เรียกเป็นหน่วยของมันแหละ ในรายละเอียดของการโอนเราก็จะทำการระบุตัว serial number ของตัวเลขบนชิ้นงานที่ผมได้พูดไว้เนอะมันมีตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันนะครับเพื่อให้รายละเอียดเนี่ยติดไปกับการทำธุรกรรมหรือการทำเซกชันนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในระบบบล็อกเชนเนี่ยมันมีรายละเอียดการทำธุรกรรมทาง transaction คือมันจะคงอยู่ในฐานข้อมูลของบล็อกเชนนั้นๆเลยนะครับและไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับหากมีการโอนเปลี่ยนมือเนี่ยให้ผู้ครอบครองคนต่อไปนะครับก็จะต้องทำ transaction นั้นเนี่ยขึ้นมาใหม่เลยนะครับก็คือเป็นการซ้ำครั้งที่2นั่นเองนะครับเมื่อเรากำหนดรายละเอียดครบถ้วนแล้วเนี่ยตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่ามันถูกต้องแล้วนะครับหลังจากเราตรวจ transaction อันนี้แล้วเนี่ยถ้ามันถูกต้องแล้วก็กดปุ่ม send เพื่อส่งดิจิตอลโทเค็นเนี่ยให้กับผู้รับปลายทางนั่นเองนะครับรอเวลาประมาณแค่ 4-5 วินาทีนั่นเองนะครับมันก็จะเป็นการ
เสร็จสมบูรณ์จากการที่เราทำ transaction อันนี้นะครับเราก็จะได้ TXID ก็คือหมายเลขประจำ transaction นั้นๆนะครับมันก็จะไม่ซ้ำกันในแต่ละ transaction เนอะ Copy ชุดตัวเลขและตัวอักษรนะครับที่เป็น transaction ID นี้และพิมพ์ลงไปบนใบ certificate ที่ผมได้แสดงไว้นะครับเป็นใบ paper ที่ผมจัดเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับให้กับผู้ครอบครองก็คือคุณพอล แฮมมอนด์นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่มีรหัส serial number ของผมนะที่ได้ถูกตั้งไว้แล้วก็มันจะตรงกับหมายเลข transaction ID เนี่ยก็คือมีการทำการโอนดิจิตอลโทเค็นเนี่ยมันจะอยู่คู่กันตลอดไปเลยนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับจนกว่าจะได้รับสิทธิ์ใหม่ในการเปลี่ยนมือนะครับคุณพอล แฮมมอนด์อยากจะเปลี่ยนสิทธิ์ให้กับผู้ครอบครองคนใหม่เนี่ยก็ต้องทำธุรกรรมอันใหม่นะครับเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้ไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ wow. ในข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้นะครับมีความเป็นสากลแบบนั้นเลย wow. เมื่อเราต้องการที่จะตรวจสอบว่าข้อมูลบนบล็อกเชนเนี่ยมันมีการบันทึกไว้อย่างไรนะครับคือเราสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Web Explorer ได้ใส่หมายเลข transaction ID ลงไปแล้วเราก็กดค้นหา wow. เราก็จะเห็นว่าวันที่เวลาที่ได้มีการทำ transaction เนี่ยรวมถึงตัวหมายเลขที่เป็นของผู้รับปลายทางนะครับรวมถึงหมายเลขของคุณพอล แฮมมอนด์นั่นนะก็จะมีรายละเอียดที่ถูกโชว์อัพขึ้นมานะครับมันคือการบันทึกด้วยระบบของบล็อกเชนนั่นเองนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะนำไม่ว่าจะเป็นผลงานการออกแบบเป็น Apply Art อย่างที่ผมทำนะครับหรืออาจจะเป็น Painting นะครับหรือ Sculpture ในหลายๆผลงานนะครับที่คนต้องการที่จะทำเนี่ยแล้วก็เป็นที่รู้จักในระดับสากลเนี่ยวันนี้มาถึงแล้วนะครับผมคิดว่าบล็อกเชนเนี่ยเป็นนวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีที่เราทุกคนจำเป็นต้องเข้าใจและเข้าถึงมันได้นะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับทุกคนนะครับผมก็ขอเชิญชวนแหละที่จะให้ทุกคนเนี่ยเหมือนได้พูดคุยกับผมนะครับว่าเราจะทำบล็อกเชนเนี่ยเข้าไปอยู่ในผลงานของเราเนี่ยเป็นการเพิ่มมูลค่าเป็นการสร้างมูลค่าสำหรับอนาคตอันใกล้เนี่ยได้อย่างไรนะครับอันเนี้ยคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่ดูนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการแนะนำบล็อกเชนเกี่ยวกับผลงานการออกแบบสำหรับผมและก็สำหรับทุกคนที่เป็นคนสร้างสรรค์งานด้วยนะครับ